เนี่ยอะไรก่อนด้วยขาที่จับหัวมันลงมาเก่าที่ขาเนาะ2 เดือนจะทำที่ขากดทำไมนะว่าอยู่ที่เราส้มโตที่ขาก็จะได้ยืด2 เดือนมันมืดอยู่นะกินสุดยอดจริงๆเดี๋ยวจะใส่อีกสัก3 วันเดี๋ยวมันก็วันนี้มันก็เริ่มหายแล้วแหละเมื่อวานมันกลิ่นแดงป้าดาก็ปลูกผสมเลยนะคะส่วนนี้แปลงนี้เป็นผักแปลงนี้เป็นผักแปลงนี้ก็คนละอย่างแถวนึงก็หาร3ก็ได้เนาะเพราะผักมันเยอะเนาะเยอะค่ะอันไหนกินเยอะก็ค่อยปลูกเยอะค่ะผสมไปเลยปลูกแถวเดียวมันเยอะแล้วมันกินไม่หมดกินไม่ทันหรอกค่ะแม่กินแถวเดียวมันกินไม่ทันเพราะว่าผักมันหลายอย่างผักมันมีหลายอย่างแต่ส่วนมากอยากให้ปลูกก็มันจะมีแถวนึงครึ่งนึงสลัดค่ะสลัดทั้งแถวก็ได้แต่คนละพันค่ะมันมีพันอะไรบ้างหอดแล้วมันผักเยอะที่หาที่ซอยเราที่หากับที่ฮอกได้อยู่บ่ได้ว่าที่พอถึงวันนี้ลึกไปอีกเยอะถ้าเวลากลับบ้านก็น้องเมย์ก็มาลดน้ำเด้อค่ะเดี๋ยวจะไปใส่ฟันก่อนไปกี่วันป้าดายังไม่รู้เลยหนูมาเมื่อไหร่อยากจะเริ่มปลูกข้าวโพดค่ะดูปลูกข้าวโพดแล้วนี่เนาะได้ตรงนี้ก็กะจะปลูกอีกนะป้าดาเอายาวไปเลยเดี๋ยวพี่อุ้มมาทำซุ้มตรงนี้ก็เดี๋ยวเว้นซุ้มไว้แล้วก็ไปอย่างนี้เพราะว่ามันจะได้ใกล้ผักโอเคที่ไก่กันให้ช่างเสร็จก่อนก็ได้ค่ะป้าดาเดี๋ยวช่างเหม็นฮะเดี๋ยวเทแล้วช่างเหม็นเดี๋ยวช่างเหม็นเดี๋ยวจะเป็นลมบ่เดี๋ยวกลัวช่างเป็นลมฮะไม่รอดอ่ะไม่เป็นไรมันเปียกมันถึงเหม็นถ้ามันไม่เปียกมันก็ไม่เหม็นอันนี้มันเปียกเยอะดูสิท้องเงาดิเพิ่นจะให้อยู่ท้องเงาดิเพิ่นจะให้อยู่ไม่เอาได้มาเอาโลดเมื่อบ้านจะก็เลยไปบอกพี่ปุ๋ยเป็นได้ล่ะไอ้ตออันห้าไปคิดแล้วมาเขาพี่ปุ๋ยยังไอ้ยิบรถเกิดเอ็ม1 นาทียังแล้วน่ะที่เอาเนี่ยสิภาพเอาเงาบ่กินนัวกินนัวป้าดาแล้วเทไว้มันต้องทิ้งไว้ก่อนลงเมล็ดไหมหรือใส่ได้เลยเหรอคะใส่ได้เลยแล้วใส่น้ำก็ใส่ได้เลยพรุ่งนี้กลิ่นมาแน่ว่าเดี๋ยวเราลดน้ำมันก็ซึมลงไปในดินอยู่แล้ว
ซุมนี้นะถ้าขุดเซาะบ่ได้บ่เอาเชื่อเลยบ่ซุมนี้นะขุดเซาะบ่ได้บ่ น้ำหน่อย นี่ตัวนี้ นี่นะครับจะเลาะมานี่ซื้อแล้วครับนะครับทีมช่างก็กำลังตั้งเสานะคะเพื่อจะทำเป็นใส่ทำรั้วนะคะทำรั้วสวนผักนะ ตอนที่ท่านไหนอยู่กูเล่นกันเหงาที่แบบแต่เหงาที่แบบ ทำรั้วเลยนะคะอ้อมๆไปเรียบร้อยนะคะจะทำเป็นประตูทางเข้านะคะเนาะก็จะเป็นใกล้แล้วอีก1 2อีก2 ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะคะทีพีสกินนะคะของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ